การขับรถเรื่องสัญญาณเตือนจากผ้าเบรก EP 251 ตอนที่ 203 หากพบปัญหาอาการเสียงเบรกรถดังโดยมีลักษณะเหมือนเหล็กสีกับเหล็กเบรกขึ้นเป็นสัญญาณเตือนให้ตรวจสอบผ้าเบรกและผ้าเบรกบางรุ่นจะเป็นส่วนที่มีตุ่มโลหะมาแตะกับจานเบรกเพื่อให้เกิดเสียงดังซึ่งเป็นอาการส่งเสียงเตือนหรือบางรุ่นเตือนด้วยอาการติดตั้งสวิตช์ไฟโชว์ที่แผงหน้าปัดหากพบอาการดังกล่าวจึงต้องเปลี่ยนผ้าเบรกบ่ายทันทีหรือบางครั้งเสียงผิดอาจเกิดจากเสียงของผ้าเบรกที่ผลิตไม่ได้มาตรฐานซึ่งไม่ว่าจะพบเสียงด้วยสาเหตุใดก็ตามควรเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ทันทีเพราะอาการเบรกแล้วเสียงดังเป็นสัญญาณเตือนถึงความไม่ปกติของผ้าเบรกซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ช่วยในการขับขี่ปลอดภัย